องค์พระพุทธโธเจดีย์เนี่ยเป็นโบราณสถานเก่าแก่ถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญในยุคสมัยทวารวดีพระประโทนเจดีย์นะคะก็จะเป็นเจดีย์ที่เราจะรู้จักกันดีว่าเป็นเจดีย์ที่มีความสำคัญในจังหวัดนครปฐมแล้วก็ถ้าเราพูดถึงย้อนกลับไปนครปฐมในอดีตหรือเราจะอาจจะเรียกว่าเมืองโบราณนครปฐมเนี่ยหรือนครปฐมโบราณเนี่ยก็จะมีสตอรี่ที่ย้อนกลับไปถึงประมาณช่วงพุทธศตวรรษที่11ถึง16พระประโทนก็มีตำนานแต่ว่าเป็นตำนานที่มาจากพวกเมืองนครปฐมโบราณถ้าฉบับที่รู้จักกันหลากหลายเนี่ยก็คือเป็นของเจ้าพระยาที่พักตอนบนที่ได้รวบรวมฉบับพระยามหาธนิกรแล้วก็ฉบับของนายกองเนี่ยพูดถึงเมืองนครปฐมโบราณเมืองนครเทศว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีตำบลบ้านขามอยู่เรียกว่าบ้านโพนาคาซึ่งเอาโพนนะหรือว่าธนานทองคำที่ใช้ตัวพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยบรรจุไว้ในเรือนหินในที่นี้เขาตีความก็คือเจดีย์จะเป็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองที่เนี่ยนะคะก่อร่างสร้างเมืองในช่วงเวลานั้นเราอาจจะเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าทวารวดีเมืองทวารวดีหรือเมืองนครปฐมโบราณเนี่ยก็ปรากฏในหลักฐานต่างๆเรื่องเล่าตำนานของพระประโทนเจดีย์แล้วเนี่ยทำให้สันนิษฐานได้ว่าตัวของตำนานอันเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงสมัยอยุธยาเป็นเรื่องของตำนานที่เล่าต่อกันมามีพญาองค์หนึ่งก็คือท้าวศรีสิทธิชัยพรหมเทพท้าวองค์นี้เนี่ยได้มาสร้างเมืองนครไทยศรีขึ้นบริเวณเมืองโบราณนครปฐมโดยมีพระประโทนเนี่ยอยู่จุดศูนย์กลางของเมืองตำนานก็เล่าต่อว่าหลังจากที่ท้าวศรีสิทธิชัยพรหมเทพได้มาสร้างเมืองนครปฐมโบราณแล้วเนี่ยข่าวของการที่มีโทนนะหรือธนานที่ใช้ตัวของพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็แพร่ออกไปรู้ไปถึงของกษัตริย์ที่ลังกาทางลังกาเองเนี่ยเขาก็อยากได้ธนานเนี้ยเป็นบูชาเหมือนกันก็เลยส่งทูตก็คือพระกัลยาดิษฐ์เถระซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่เนี่ยมาเป็นทูตเจรจาขอโทษนะนั้นไปบูชาที่ลังกาซึ่งท้าวศรีสิทธิชัยพรหมเทพเนี่ยก็ตกลงโดยขอแลกกับพระบรมสารีริกธาตุจำนวน1ธนานของลังกาแต่ว่าเป็นการตกลงกันแค่2ฝ่ายชาวบ้านแล้วก็พราหมณ์ในท้องถิ่นเองเนี่ยไม่ยอมทางท้าวศรีสิทธิชัยพรหมเทพเนี่ยก็เลยยกทัพออกมานอกเมืองโบราณนครปฐมห่างออกไปด้านนอกสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเมืองนครปฐมปัจจุบันก็คือตรงแถวบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์คือเมืองนครปฐมปัจจุบันมาตีเมืองนครปฐมเก่าก็คือเมืองนครเทศรีเพื่อชิงเอาธนานทองคำเนี่ยไปให้กษัตริย์ลังกาที่ถัดมาเนี่ยช่วงปีพุทธศักราช1199ในตำนานเล่าว่ากษัตริย์ละโวได้มาก่ออิฐล้อมรอบเรือนหินที่เป็นเจดีย์ที่เชื่อว่าบรรจุธนานทองคำเรียกพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยว่าพระประโทนเจดีย์ตำนานเรื่องของพระประโทนเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่สะท้อนโลกทัศน์ความคิดและความเชื่อของคนในช่วงเวลานั้นตระกูลที่มาอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าตระกูลโทนพราหมณ์ดั้งเดิมเลยซึ่งโทนพราหมณ์ก็รู้อยู่แล้วเป็นผู้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เจ้าเมืองทั้ง7ซึ่งเป็นอาจารย์ของกษัตริย์ต่างๆนะคะเป็นหน้าที่ตัวแล้วเชื่อกันว่าเป็นคนที่มีความเที่ยงธรรมก็น่าจะแบ่งได้ด้วยความเที่ยงธรรมพระประโทนเจดีย์เนี่ยก่อนบูรณะเนี่ยลักษณะของพระประโทนลักษณะจะเป็นเนินดินขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางวัดมีขนาดความสูงเนี่ยประมาณ50 เมตรแล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ60 เมตรด้านบนของเนินดินเนี่ยจะมีปรางอยู่บนยอดเนินดินแล้วก็รอบของเนินดินเนี่ยจะมีแนวอิฐที่ก่อไว้สี่เหลี่ยมโดยรอบกันไม่ให้ดินเนี่ยพังทลายลงมาแล้วก็บันไดที่จากเนินดินขึ้นไปตัวองค์พระปรางเนี่ยก็จะมีความสูงประมาณ20 เมตรอันนี้คือสภาพก่อนที่จะบูรณะพระประโทนเจดีย์ให้มีสภาพอย่างที่เห็นในปัจจุบันเราเจอหลักฐานพวกปูนปั้นจะเป็นประติมากรรมปูนปั้นเป็นปูนปั้นที่ประกอบกับองค์ประกอบสถาปัตยกรรมแต่ว่าจำนวนโบราณวัตถุที่เราเจอเนี่ยจริงๆแล้วความโดดเด่นหรือว่าจำนวนเนี่ยไม่ได้เจอเยอะเหมือนที่จุลประตูเพราะสันนิษฐานว่าที่ไม่เจอเยอะเนี่ยอาจจะเพราะว่ามันพังถล่มมาหลายครั้งแล้วมันก็มีการเข้ามาใช้พื้นที่อย่างที่เห็นพระปรางที่เข้ามาสร้างสมัยหลังอยุธยาก่อนที่เขาจะสร้างพระปรางเนี่ยมันก็มีการ
ปรับเกี่ยวพื้นที่ด้านบนด้วยครับพวกวัตถุพวกนี้บางทีบางส่วนก็อาจจะแบบถูกโยกย้ายหรือทำให้สูญหายแล้วตอนหลังเนี่ยมันจะมีการตัดถนนผ่านหน้าวัดอีกที่เป็นถนนเพชรเกษมมันก็อาจจะทำให้หลักฐานเนี่ยถูกทำลายไปนอกจากนี้พวกปูนปั้นแล้วก็จะมีพวกหลักฐานประเภทหินเราจะเจอพระพุทธรูปที่ทำจากหินแท่นหินบดยาหรือหินที่เป็นแผ่นแล้วก็มีการเจาะรูที่ส่วนใหญ่คนมักจะเรียกกันว่าแบบระฆังหินนอกจากนี้เราเจอแผ่นทองคำที่ดุลเป็นรูปดอกบัวมีพระพุทธรูปสังฤทธิ์พระพิมพ์ดินเผามีพวกชิ้นส่วนชั้นดินเผาอิฐตะปูซึ่งจากการขุดค้นและศึกษาทางโบราณคดีเราพบว่าพระประโคนเราเจอหลักฐานจากหลายยุคสมัยการบูรณะพระประโคนเนี่ยถ้าให้แบ่งหลักๆเนี่ยจริงๆอาจจะแบ่งเป็น2ช่วงใหญ่ๆก็คือช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการบูรณะของผู้มีจิตศรัทธาช่วงนี้เนี่ยอาจจะแบ่งออกได้ประมาณ3ระยะย่อยช่วงแรกเลยเนี่ยคือถ้าไม่นับสมัยอยุธยาที่มาสร้างปรางบนเนินโบราณฐานพระประโคนเนี่ยก็จะเป็นช่วงสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5ช่วงที่เขามีการบูรณะพระปฐมเจดีย์หลักฐานที่มีปรากฏให้เห็นในปัจจุบันก็คือจากการขุดค้นเนี่ยเราจะเจออิฐที่มีการกดประทับตัวอักษรว่าพระปฐมซึ่งอิฐที่เจอที่พระประโคนเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าอิฐที่เขาบูรณะพระปฐมสมัยนั้นเนี่ยเขาน่าจะสร้างเสร็จแล้วเขาก็เอาที่เหลือจากการบูรณะครั้งนั้นเนี่ยมาบูรณะพระประโคนเพิ่มให้อันนี้คือเป็นหลักฐานในช่วงแรกสุดเท่าที่เราเจอเลยเกี่ยวกับการบูรณะพระประโคนที่เราเห็นถัดจากนั้นเนี่ยก็คือในช่วงที่มีการก่อบันไดพระประโคนก็คือสมัยคุณหลวงวังกรมการร่วมกับนางวังกรมการพิงค์สุวรรณรัตน์ที่เขาบอกได้สร้างบันไดขึ้นไปบนเจดีย์แล้วก็สร้างบันไดเนี่ยจากฐานทับปรางเนี่ยไปที่ยอดเจดีย์พระประโคนที่จำนวน37ขั้นแล้วก็สร้างจากบันไดเนี่ยจากตัวเจดีย์เนี่ยขึ้นไปที่พระปรางอีก20ขั้นก็คือสร้างอยู่ในช่วงนี้แต่ว่าไม่ได้ระบุปีพศที่แน่นอนว่าเขามาช่วยปฏิสังขรณ์มาบูรณะเนี่ยเมื่อปีไหนแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสมัยพระครูวิญญาภินันท์ที่เป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้นคือเอกสารตรงนี้ไม่บางที่เนี่ยทางวัดเนี่ยเอกสารจะบอกว่าปี 2504 แต่เอกสารบางที่ก็บอกปี 2505ถ้าคร่าวๆประมาณช่วงนั้นแหละประมาณปี 2505 ก็คือท่านเจ้าอาวาสเนี่ยได้ซ่อมแซมพระประโคนเจดีย์โดยการเทปูนทำเป็นขั้นๆอย่างนี้ลูกถ่ายทำเทปูนเป็นขั้นๆเพื่อกันไม่ให้ดินมันพังเพราะว่าเขาบอกว่าจากเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยคือเหมือนมันร้าวแล้วมันพังลงมาบางส่วนก็เลยเทปูนซะอันนี้คือช่วงครึ่งแรกของการบูรณะในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็คือกรมศิลปากรเนี่ยเริ่มเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการศึกษาแล้วก็ทำการบูรณะพระประโคนเจดีย์แล้วก็คือช่วงปี 2545 กรมศิลปากรเนี่ยโดยสำนักศิลปที่2ได้เข้ามาขุดสำรวจเพื่อดูโครงสร้างและก็การประกอบของฐานเจดีย์แล้วก็ศึกษาร่องรอยที่เหลืออยู่ในขณะนั้นแต่เนื่องจากว่าเจดีย์เนี่ยมันถูกเข้ามาบูรณะแล้วก็ทำกิจกรรมซ้อนทับเยอะแล้วเจดีย์เนี่ยมีขนาดใหญ่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้แบบขุดสำรวจได้ทุกส่วนมันก็มีข้อจำกัดหลายอย่างเพราะว่าถ้าขุดไม่ดีมันก็อาจจะพังลงมาซึ่งปี 2545 แล้วก็ปี 2548 เนี่ยก็อยู่ในทำนองเดียวกันทีนี้ปี 2548 เราก็ขุดสำรวจเพิ่มเหมือนกันขุดแต่งพื้นที่ที่ดินเนี่ยมาถมตัวองค์เจดีย์ออกบางส่วนกับขุดตรวจรางประทักษิณที่อยู่ด้านล่างแต่ว่าโดยข้อจำกัดของเนินดินและน้ำหนักดินเนี่ยทำให้ต้องขุดแล้วก็เสริมเขาเรียกค้ำยันโครงสร้างเข้าไปครั้งสุดท้ายเลยเนี่ยเกี่ยวกับการบูรณะเนี่ยก็คือปี 2549 ถึง
2550 ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขามีโครงการเข้ามาพอดีเรื่องเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองครองราชย์60 ปี ก็เลยได้โครงการมาบูรณะโบราณสถานสำคัญก็คือพระประโทนก็อยู่ในนั้นทำให้เรามีโครงการใหญ่ในการตกแต่งก็คือเอาดินเนี่ยที่ทับถมเจดีย์ที่ทั้งหมดเนี่ยออกแล้วก็มีการบูรณะให้เห็นเป็นสภาพแบบพระประโทนเนี่ยที่เราเห็นในปัจจุบัน ตัวจุลปโทนเจดีย์เนี่ยก็เป็นเจดีย์ที่มีลักษณะนะคะรูปแบบที่ร่วมสมัยกับพระประโทนเจดีย์อย่างที่บอกว่าอาจจะมีขนาดย่อมกว่านะแล้วก็จุดของจุลปโทนเนี่ยที่เริ่มเป็นที่สนใจเนี่ยก็จะเริ่มมาจากช่วงประมาณช่วงก่อนสงครามโลกคือประมาณปี 2482 ตำแหน่งที่อยู่ใกล้ๆกันด้วย แล้วก็พวกศาสนสถานในช่วงนี้ก็คือพระปฐมเจดีย์พระประโทนเจดีย์จุลปโทนวัดพระเมรุวัดพระงามธรรมศาลาพวกนี้ก็คือจะเป็นศาสนสถานในช่วงเวลาร่วมสมัยใกล้เคียงกัน สำนักฝรั่งเศสแห่งบูรพาทิตซึ่งท่านเนี่ยได้เซ็นสัญญากับตัวของราชทางการไทยในตอนนั้นเนี่ยของกรมศิลปากรในตอนนั้นเนี่ยนะในรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามแล้วก็เข้ามาขุดค้นในช่วงเวลานั้น ซึ่งการขุดค้นเนี่ยเป็นการขุดค้นช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2ทำให้ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีถนนเพชรเกษมฉะนั้นเนี่ยการขุดค้นในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นการขุดค้นที่ค่อนข้างที่จะมีลักษณะพื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างนะคะตัวปีอาร์ดูปองเนี่ยก็เข้ามาขุดค้นในเอกสารก็บอกเลยว่าคนที่ช่วยปีอาร์ดูปองในเรื่องของการขุดค้นเนี่ยนอกจากกรมศิลปากรแล้วก็คือคนในพื้นที่นครปฐมเองเนี่ยเข้าไปขุดค้นแล้วก็มีจำนวนคนขุดค้นต่อวันเนี่ยเกือบ90 คนแปลว่าเป็นการขุดค้นที่มีลักษณะค่อนข้างกว้างมากนะคะแล้วก็สิ่งที่เจอในเจดีย์จุลปโทนในตอนนั้นที่ปีอาร์ดูปองได้ขุดค้นเนี่ยก็คือว่าเราเจอลักษณะของภาพปูนปั้นที่มันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับเรื่องของชาดกในพระพุทธศาสนานะคะก็จะเป็นภาพปูนปั้นที่ประดับอยู่ตรงบริเวณฐานเจดีย์แล้วก็ได้นำเอาภาพนั้นออกมาปัจจุบันภาพเหล่านั้นเนี่ยถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะคะของพระพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์นะคะแล้วก็การขุดค้นจุลปโทนเนี่ยเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากสร้างถนนเพชรเกษมคือประมาณปี 2511 มันมีการขุดค้นอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเชื่อมโยงไปกับการสร้างถนนนั่นแหละค่ะแล้วก็มีการเจอตัวของลายปูนปั้นเพิ่มเติมนะในตอนนั้นแล้วก็มีการนำมาเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อีกนะคะชื่อเรื่องของพระประโทนเจดีย์ต่างๆพวกนี้นะคะแล้วเป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อมาในพื้นที่บริเวณนี้ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในช่วงอยุธยาเป็นต้นมาแล้วช่วงที่เป็นเมืองมณฑลนครชัยศรีรวมถึงต่อเนื่องมาถึงตอนที่เป็นจังหวัดนครปฐมแล้วด้วย